ที่สุดของบราวแสงโสมในร่าง9ดาวแม็กซ์ศักยภาพอัพเต็มพรสวรรค์บวก2ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงติดเมตาสวัสดีครับมาพบกับผมไมโครชาแนลเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับวันนี้เราได้รับเกียรติอีกหนึ่งครั้งอยู่กันใน ID ของคุณวัดท็อป2ของโลกตัวแทนคนไทยที่ไปชิงอันดับ1ทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับซึ่งคุณวัดได้มีการทำเจ้าบราวแสงโสมขึ้นร่าง9ดาวแม็กซ์เรียบร้อยและอัพพรสวรรค์บวก2นั่นเองเนาะทำไมต้องบวก2เอาไปดูพรสวรรค์กันก่อนละกันเนาะสำหรับพรสวรรค์หลังนี้ถ้าหากเราปลดจะทำให้เรนเจอร์อย่างเจ้าบราวแสงโสมนั้นออกสกิลสตันได้นานมากยิ่งขึ้นจากปกติ9วินาทีเพิ่มอีก4วิเป็น13วินาทีแต่พรสวรรค์หลักของจริงที่หลายคนเล็งกันนั่นคือพรสวรรค์ขั้นที่2ผมเพิ่มต้านสกิลอีก 20% อันนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญกว่าสตันสกิลที่1ซะอีกมันมี Impact กับเกมอย่างไรทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นพรสวรรค์ลับเนื่องจากพื้นฐานของเรนเจอร์สายพลังเนี่ยโดยปกติแล้วจะมีค่าต้านสกิลติดตัวอยู่ที่ 30% ถูกต้องไหมครับผมเมื่อเราอัพพรสวรรค์ถึงขั้นที่2เมื่อไหร่เราจะได้รับต้านสกิลเพิ่มอีก 20% ทำให้ต้านสกิลโดยสเตตัสดั้งเดิมณตอนนี้อยู่ที่ 50% นะครับผมฉะนั้นหากเราใส่เกียร์เพิ่มต้านสกิลอีกเพียงแค่1จุดเข้าไปเพิ่มเติมจากเกียร์ช่องกลางเป็นต้นเราจะทำให้เรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมีต้านสกิลทะลุ100ได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องใส่เพิ่มเติมถึง2จุดเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีต้านสกิลเพียงแค่ 30% เพื่อให้มันทะลุ100นั่นเองและในเมื่อเราประหยัดค่าต้านสกิลไป1ช่องทำให้มีช่องว่างเพิ่มเติมนะครับผมส่งผลให้เราสามารถใส่ค่าเกียร์อัตราการใช้สกิลเพิ่มเติมลงไปได้นั่นเองเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งความลับเช่นเดียวกันสำหรับการใช้งานเรนเจอร์ตัวนี้เลยเนาะเพราะว่าจุดเด่นหลักของเจ้าเรนเจอร์ตัวนี้ก็คือโคตรอภิมหาปั่นป่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นสกิลที่1ในการสตันศัตรูหรือสกิลที่2ในการส่งพักพวกกระโดดไปกลุ่มหน้าและออกสกิลหรือแม้แต่ความสามารถไฮเปอร์ดามที่มีการปั่นป่วนกระเด็นถอยหลังสายไหวพริบที่เป็นเมตาหลักจำนวนคนใช้ค่อนข้างที่จะเยอะในปัจจุบันแถมเป็นค่า plus ที่มีโอกาสการติดสูงถึง 90% ใน PVP แต่ถามว่าจุดอ่อนมันมีไหมก็ยังพอมีอยู่นั่นก็คือมันเป็นเรนเจอร์ท่าแสงนั่นเองผมแต่ตัวเกมเขาก็รู้อยู่แล้วว่าในยุคนี้บอลมืดมันครองเมืองอยู่เนาะเขาก็เลยออกมาให้มีความถึกอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะและมาพร้อมกับความสามารถ9ดาวที่มีให้เราเลือกอย่างบาเลียสมบูรณ์แบบครับผมจากที่ผมสังเกตมาหลายทีมเนาะณขณะนี้เลือกใช้บาเลียสมบูรณ์แบบกันเป็นส่วนใหญ่และคิดว่าน่าจะเป็นความสามารถที่ดีที่สุดสำหรับเรนเจอร์อย่างบราวแสงโสมแล้วนั่นเองเนาะโดยเกียร์ที่เราทำการใส่ให้ผมชิ้น1เบ็ดตกปลาทะเลครับพลังชีวิตสกิลโจมตีโดยแน่นอนลดคูลดาวน์2จุดและบวกสตันเพิ่มมาอีก3วินาทีเมื่อรวมกับความสามารถดั้งเดิมที่มีการสตัน9วิบวกกับพรสวรรค์อีก4วินาทีก็จะรวมเป็นเกือบ16วินาทีเต็มเลยนั่นเองถัดมาช่องกลางของชุดโดนัทแสนอร่อยครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่และออปชั่น4เลือกพลังชีวิตเพิ่มเติมเนาะไม่งั้นพลังชีวิตมันจะน้อยจนเกินไปนะครับควรจะต้องมีพลังชีวิตสัก2จุดเนาะสำหรับบราวสมภูเขาจะดีมากนั่นเองและปิดท้ายด้วยบราวพวงกุญแจนะครับผมอัตราใช้สกิลหลบสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมผมทำให้สเตตัสณตอนนี้ผมเป็นหลบ100ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดลดแร่3จุดบวกกับบัฟประจำเดือนที่มีลดแร่ลดคูลดาวน์อีกอย่างละ 30% บอกได้ว่าปล่อยตัวรัวๆ1วินาทีพร้อมกับแร่น้อยนิดเพียง100หน่อยๆนั้นฉะนั้นแล้วครับผมไปเทสที่เซนหลักกับด่านเจ้าประจำครับผม396กับบอลนกนั่นเองเนาะถึงแม้จะไม่มีดาเมจแต่ว่ามาลองดูกันถือว่ามันจะโดนบอลนกตีได้บ้างหรือเปล่านั่นเองครับผมให้ศัตรูเดินมาชิดเรากันนิดนึงเนาะปล่อยไปเลยเพราะว่ามันบัฟค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็วิ่ง 1.8 เท่าอย่างรวดเร็วเข้าตำแหน่งสตันทันทีครับผมนี่แหละเอาเรื่องจัดและสตันโคตรไกลบอกได้เลยว่า
เกินระยะแน่นอนอันนี้เห็นค่อนข้างที่จะชัดนะครับผมว่ามันยิงสตันเนี่ยปกติมันกว้างแค่350จุดในข้อมูลหลังบ้านแต่มันไกลถึงเจ้าหมีตรงนี้บอกได้เลยว่าข้ามกลุ่มหลังแน่นอนหรือจะเรียกว่าตีไกลก็น่าจะเข้าใจตรงกันมากกว่าเพราะว่าถ้ามันข้ามหลังเนี่ยตัวข้างหน้ามันต้องไม่โดนแต่นี้ตัวข้างหน้าโดนด้วยผมเลยขออนุญาตเรียกว่าตีไกลละกันถัดมาครับด่านที่408เรามาเทสความแม่นยำกันบ้างเนาะปล่อยออกไปเลยและบัฟ 1.8 วิ่งเข้าตำแหน่งและสตันทันทีครับผมนี่บอกได้เลยอันนี้ชัดเจนสุดๆครับผมนะอ้างอิงด่านเมื่อกี้ด้วยแล้วก็ยืนยันทันทีว่าไกลกว่า350จุดแน่นอนสำหรับการสตันนั่นเองเนาะและสตันอีก1ทีจะเห็นได้ว่าโอ้โหสตันแม่นกว่าร่างไฮเปอร์อย่างชัดเจนนะผมสำหรับจำนวนที่โดนนี่คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวและคราวนี้ครับผมเราปล่อยเพิ่มเติมมาดูสกิลบัฟกระโดดกันหน่อยดีกว่านี่ครับผมกระโดดกันได้รัวๆส่งเพื่อนกลับตามมาด้วยนั่นเองและสุดท้ายมาเทสความถึกที่ด่าน444กันหน่อยเนาะเมื่อกี้เทสหลบด่านบอลนกดูไม่รู้เรื่องเลยดูด่านนี้แทนละกันผมว่าเป็นอย่างไรสตันไปก่อนค่อนข้างไกลและค่อนข้างแม่นเหมือนเดิมนะยืนยัน3ด่านอย่างนี้คงไม่มีใครเถียงกันได้แล้วนะครับผมและดูสตันกันโอ้โหเวอร์จัดนะโดดข้ามไปแล้วไม่เป็นไรเราปล่อยสักแค่นี้พอมั้งเดี๋ยวบอสมันจะโดนสตันจนไม่ได้ตีเราเลยนะครับผมฟาดมาหน่อยดิเจ้าบอสเอาหน่อยลูกน้องก็ได้นะครับผมจะมีการตายเกิดขึ้นให้เห็นไหมสำหรับเจ้าบาวแสงโสมโดนตันอีกไหมไม่โดนไว้รอบนี้รอดตัวไปบอสฉีดหน่อยดิแต่ติดอมตะนะผมตีไม่เข้านะยังไงดีถือได้ว่าโดยรวมก็ถึกใช่ย่อยนะเนี่ยหายไปตัวหนึ่งแล้วหรือเปล่าเหมือนจะหายไปตัวหนึ่งแล้วนะครับผมไม่หายว่ามันอยู่ตรงนี้แอบซ่อนนะครับเมื่อกี้มองไม่เห็นอยู่กันครบคันเลยว่ะนะเนื่องจากการที่มันมีสกิลปั่นป่วนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยโอกาสตีมันเข้าน้อยและยิ่งด่านหลักด้วยนะไม่มีทะลุอมตะนะผมทำให้สกิลบัฟมันนี้ค่อนข้างมีอิมแพคก็เลยเห็นมันยืนถึงยืนทนมากมายเป็นพิเศษนั่นเองนะฉันแล้วขออนุญาตจับมา PVP 1 ต่อ 1เพื่อแก้ความเข้าใจผิดกันหน่อยหรือเข้าใจถูกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันผมกับเจ้า Power ครับผมเรนเจอร์สายว่องไวธาตุไฟที่ดาเมจค่อนข้างหนักหน่วงมากๆแต่รอบนี้เราเสริมเจ้า Power เข้าไปอีก1ชั้นครับผมด้วยการมีถุงมือเจาะทักษะเข้าไปด้วยครับผมและอัปเกรดท่านเหมือนเดิมแล้วก็มีดาบราชาจระเข้เพิ่มดาเมจ N% นั่นเองไหนดูหน่อยซิตัวมันเองไม่มีบัฟเกาะเลือดนะผมสำหรับเจ้าบาวแสงโสมจะทนไหวหรือเปล่าโดนทุบเงยพลาดรัวๆหุนหลบโคตรเก่งเลยว่ะโอ้โหจะทุบไม่โดนเลยพาวเวอร์มันตีแม่นไหมเนี่ยโอ้โหมันตีทางคริจนตายครับผมคอนทุบไม่โดนเลยอะไรกันครับเนี่ยแปลกแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหมันคอนทุบไม่โดนเลยว่ะยังไงเอามาตาไปก่อนครับผมจังหวะนี้โอ้โหเอาเรื่องจัดหลบเก่งหรือว่า power มันไม่แม่นกันก็ไม่รู้นะครับทุบกันไปทุบไปรัวๆยังไม่โดนเลยเนี่ยวิ่งมาตั้ง 4-5 ตัวยังไม่โดนทุบเลยนะผมมีแต่โดนทางคริเฮ้ยเกินไปเปล่าน้องโดนทุบทีเดียวแตกว่ะขออีก1 รอบหน่อยซิมาดูหน่อยสัก2 ตัวแล้วกันเอามา power ทุบให้โดนหน่อยดิลูกทุบโอเคแตกเลยอันนี้ชัดเจนมากทีเดียวแตกแต่ว่าเมื่อกี้มันทุบพร้อมกัน2 ตัวว่ะทุบไปไม่โดนยังไม่โดนส่งเพื่อนไปโดนไปแล้วตายเลยนะครับผมอันนี้ชัดเจนแล้วล่ะและอีก1 ตัวที่หลายคนเป็นกังวลว่าเมื่อเจอแล้วจะแพ้ทางแบบสุดๆอย่างเจ้าบอสมืดเซตเกียร์เมตาผมมี N% damage นะครับมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนปล่อยไปเลยครับผมมาไหนดูซิบอสมืดจะยิงตุยเย่ในดอกเดียวหรือเปล่าไม่โดนเหมือนเดิมโดนกระเด็นกันก่อนบอสมืดไม่ได้เล่นและยังไงโดนพายุมองไม่เห็นมีตายเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้นะและยังไงต่อดี3 ตัวพอไหมยิงไม่โดนโดนติดถุงเงินครับผมทีเดียวไม่ตายว่ะอันนี้อย่างว่าแหละมันเป็นสายพลังธาตุแสงที่ตัวเกมเขากะไว้แล้วว่าเมื่อเจอบอสมืดเดี๋ยวมันจะต้องยืนอยู่รอดได้บ้างนะครับผมถ้ายืนอยู่ไม่รอดเลยคงจะไม่มีใครเปิดตามหาถัดมาเรามาลองเล่นเป็นทีมกันบ้างดีกว่าเนาะเพื่อยืนยันว่าเฮ้ยมันถึกจริงๆนะครับผมคู่แรกเลยเราไปเจอกับชิเงโตะบังกันก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเขาใช้เหมือนกันครับแต่เขาพรสวรรค์อัพเต็มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่พลังชีวิต
สูงสุดถึง300 ล้านนะครับผมยังไม่พอนะยังไม่ได้อัพค่ารวมพรสวรรค์นะผมนั่นก็คือรวมไปทั้งหมด400 ล้านโดยประมาณนั่นเองผมบอกได้เลยว่าถึกชัดจริงอย่างแน่นอนนั่นเองครับมาลองดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผมไปเลสซโกเลยฝั่งเราฝั่งซ้ายเป็นฝั่งบุกโนส่วนฝั่งคุณชิเงโตะอยู่ฝั่งขวานะครับมาลองดูกันดีกว่ามาถึงกดแช่ก่อนเลยครับสำหรับฝั่งบอดกดอมตะสวนคืนไปครับสำหรับคุณวันและยังไงต่อดีนะสังเกตเจ้าบราวแสงโสมทั้ง2ฝั่งนะครับโดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามเนาะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโดนสตันอะไรเรียบร้อยแต่ยังไม่ตายผมนะโดนดาเมจจากเจ้าชีอองไปบ้างโดนบาวร็อกไปบ้างยังเฉยนะครับผมแต่ยังไม่โดนพาวเวอร์ทุบเนาะแต่พอพาวเวอร์มันทุบลงมาโดนปุ๊บนั่นแหละครับผมบินทั้งกองเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นปรปักษ์กับตัวของ Power แล้วก็บอสมืดกันเป็นหลักนั่นเองสำหรับเจ้าบาวแสงโสมนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเจอ2ตัวนี้ก็อาจจะวุ่นวายใจหน่อยที่จะยืนไม่ค่อยอยู่นั่นเองถ้าหากมันสกิลโดนเรานั่นเองนะแต่ถ้าไม่โดนก็ยืนยาวๆแบบเมื่อสักครู่นี้ในช่วงแรกๆนั่นเองครับและสุดท้ายครับคุณวัดก็ปิดจ็อบปิดเกมไปอย่างง่ายดายลำดับถัดมาเรามาดูเกมตั้งรับกันบ้างเนาะของคุณ YX คนนี้ทำอ่านไม่ออกเหมือนกันนะลองดูทีมของเขาที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นตัวของหยุด5 วิกันเป็นหลักนั่นเองเนาะแล้วก็บัฟวิ่งไวค่อนข้างที่จะช้านะครับเพราะว่ามีแค่เซนคูเพียงตัวเดียวเท่านั้นใช้วิธีการเล่นของเขาหลักๆก็คือเน้นเมตายืนไกลนั่นเองผมให้ฝั่งข้ามวิ่งมากองกันหน้าบ้านเราเพียงแต่ว่าณปัจจุบันนี้มีพลังของเทพเจ้าพาวเวอร์ผมค่อนข้างรุนแรงและบวกกับเจ้าบาวแสงโสมตัวใหม่ค่อนข้างป่วนหนักจัดโอกาสได้เล่นค่อนข้างที่จะน้อยมีแต่โดนลุมกระทืบซะมากกว่าเลยต้องบังคับใช้ไอเทมตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองครับผมแบบนี้เลยนะและพอจะวิ่งสวนไปฝั่งเราครับทีมหายเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่มีโอกาสต่อกรได้อย่างง่ายดายเลยพอจะต่อกรปุ๊บโดนกระเด็นรัวๆจากความสามารถราวแสงโสมและหายวาบทั้งทีมปิดเกมทันทีครับผมและเมื่อกี้น่าจะมีคนตาดีเห็นมีเสียกรมาลองทดสอบทีมใช้ผมมาดูหน้าตาทีมเขากันหน่อยดีกว่าเนาะก็คล้ายคลึงกับเรานะครับผมแล้วก็มีตัวของราวแสงโสมพรสวรรค์บวก2ด้วยเองเนาะและที่เหลือก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เว้นตัวบินกับแชมเปญมืดนั่นเองเริ่มกันจากปล่อยตัวออกมาชุดแรกก่อนเลยเพื่อรอคูลดาวน์ไอเทมหมดนะผมและจากนั้นครับกดแช่ตั้งแต่ต้นเกมเพื่อให้เรากำจัดได้มากที่สุดเน้นจำนวนที่เอาชนะให้ได้ก่อนตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองเพื่อสร้างความได้เปรียบนะและจากนั้นเสกรทำได้ดีผมกระเด็นรัวๆจากความสามารถของเจ้าบราวแสงโสมครับแต่ยังไม่เพียงพอเพราะว่าฝั่งเราก็โดนสวนเหมือนกันจากเจ้าพาวเวอร์เพราะว่าไม่ยอมแพ้นั่นเองและยังไงต่อดีสวนกันไปสวนกันมาและเป็นการยื้อไปในตัวทำให้แพ้ทางคอมโบฝั่งตั้งรับที่ติดค่อนข้างดีในปัจจุบันอย่างเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองครับผมทำให้เสียกรปล่อยตัวมาไม่ได้มากเพียงพอที่จะสู้ฝ่ายตรงข้ามไปที่เรียบร้อยจากนั้นโดนเก็บกวาดหายเรียบทั้งทีมครับผมนะและจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทุกครั้งที่เจ้าบาวแสงโสมกระโดดข้ามกลุ่มหลังมาสำหรับฝั่งคุณวับจะได้เปรียบอยู่เสมอเพราะว่าใส่อัตราใช้สกิลทำให้การสตันติดค่อนข้างที่จะดีและเสียกรก็โดนตันรัวๆไม่มีโอกาสได้สวนและก็พ่ายแพ้ไปแบบนี้นั่นเองและเสียกรยังไม่ยอมแพ้มาตีกันอีก1 ครั้งนะครับผมไหนดูซิรอบนี้เอาตัวบินมาครับและเหมือนเคยผมรอคูลดาวน์ไอเทมกันหมดก่อนนะครับหลังจากนั้นแช่ก่อนเลยและบังเอิญบอดฉลาดกดอมตะสวนทันทีและเราก็กดอมตะสวนและบอดยังฉลาดต่อไปกดน้ำแข็งต่อทันทีผมเท่ากับว่าไอเทมเท่าเทียมกันแล้วครับสำหรับ2ฝั่งแต่เสียกรทำได้ดีเพราะว่ากำจัดไปได้ส่วนหนึ่งแต่เหมือนฝั่งตรงข้ามสตันได้ดีกว่าครับผมเพราะว่าเจ้าบาวแสงโสมกระโดดข้ามมาและทำการใช้สกิลสตันทันทีครับผมทำให้เราค่อนข้างได้เปรียบในฝั่งรับนั่นเองครับผมดูสิสตันติดหัวรอไว้เลยไม่ได้มาจากโคดี้สล็อตแต่อย่างใดแต่มาจากบาวแสงโสมที่กระโดดข้ามมาและออกสกิลทันทีเพราะอัตราสกิลค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆเนาะไม่งั้นแล้วผมถึงไม่บอกเลยว่าเป็นของลับของลีกตำนานเลยก็ได้ในการออกสตันกันเยอะนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วใส่อัตราสกิลค่อนข้างมีอิมแพคกับเกมสูงมากๆนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่าสตันนี่ค่อนข้างทำเกมสุดๆไปเลยในตานี้ผมเพื่อใครยังเห็นไม่ชัดเรามาดูทีมเกาหลีสัก1 ทีมกันจากกิล LQR นั่นเองโน้ตทีมที่เขาใช้ก็
หน้าตาประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ยำรวมกันเนาะดูไม่ออกว่าตัดแร่หรือหยุด5วิหรืออะไรกันแน่นะครับแต่ว่าเราจะมาเน้นดูที่ว่าเฮ้ยเจ้าบาวแสงโสมที่ใส่อัตราใช้สกิลเนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองครับผมฝั่งตรงข้ามปล่อยมากันก่อนเลยครับเพื่อสร้างกลุ่มต้นเกมนะครับผมและเราวิ่งมาประชิดหน้าบ้านครับเขากดอมตะเพื่อจะเล่นยืนหน้าบ้านเองเนาะอาจจะเสียเปรียบตอนพันหน่วยในภายหลังได้แต่เขาไม่กลัวผมและจังหวะนี้ครับผมบาวแสงโสมวิ่งมาประชิดและออกสกิลกระเด็นเรื่อยๆจากความสามารถและไม่เพียงพอผมขอเข้าตำแหน่งใกล้ปุ๊บออกสกิลสตันไปเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เองครับผมเห็นแครอทปักพื้นกันได้เมื่อสักครู่นี้ครับผมนะก็สตันยาวๆ16วินาทีนั่นเองครับผมและไม่ได้เล่นครับผมนะแม้จะแช่แข็งฝั่งตรงข้ามไปแต่ว่าก็มีบางตัวเล็ดลอดความสามารถแล้วก็ออกสกิลใส่แล้วก็หายเกลี้ยงทั้งทีครับผมเท่ากับว่าปิดจ็อบปิดจบด้วยการสตันจากเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะเพราะแค่กระเด็นเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อการปั่นป่วนนะครับเพราะว่าหายวิ2วิเนี่ยมันก็ออกสกิลกันใหม่ได้แล้วเองแต่ว่าถ้าสตันย้ำลงไปเนี่ยบอกได้เลยว่ายืนนิ่งกันยาวๆฝั่งเราได้เปรียบเต็มประตูแบบนี้และชนะอย่างง่ายดายนั่นเองแต่ตั้งรับก็ไม่ได้มีการชนะเพียงอย่างเดียวพ่ายแพ้ก็มีเหมือนกันครับเจอคุณ BM โกะเนาะหน้าตาทีมเขาก็ประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็มีเจ้าบราวแสงโสมเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าพอสมัยเขาเป็นบวก3เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ใส่อัตราการใช้สกิลเพิ่มเติมในค่าเกียร์เลยนั่นเองครับผมเน้นเลือดเยอะๆเป็นหลักไหนดูซิว่าเขาเล่นกันอย่างไรมาถึงเขาปล่อยตัวรอคูลดาวน์ไอเทมหมดก่อนเลยครับและจากนั้นกดแช่ไปก่อนและบอทเนี่ยเห็นว่าฝั่งเราวิ่งเร็วจนเกินไปรีบทิกเกอร์ไอเทมนะครับผมกดจนเกลี้ยงแผงเลยนะครับแต่ฝั่งเรายังเหลืออมตะอยู่ครับผมพอเราวิ่งสวนกลับมาได้กดอมตะและใช้จังหวะนี้ในการสตันปั่นป่วนกระเด็นกันรัวๆจากความสามารถบาวแสงโสมแบบนี้นั่นเองเนาะและอาศัยจังหวะนี้ในการจัดการปิดดาเมจลงให้ได้ครับผมและจบเกมในทันทีนั่นเองครับผมนี่เป็นวิธีห้ามเล่นแบบยื้อเพื่อให้ไม่โดนคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยจนพ่ายแพ้ไปนั่นเองเนาะก็มีเสียวๆอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเจ้า power ที่หลุดมาบางทีหรือว่าบอลเมื่อที่หลุดบางทียิงสวนหายครึ่งทีมอย่างนั้นแต่สุดท้ายก็ปิดดาเมจลงได้และชนะกันไปบทสรุปการใช้งานเจ้าบาแสงโสมในร่าง9ดาวแม็กศักยภาพเต็มแล้วก็พรสวรรค์บวก2นี้นั้นทำให้เราสามารถเอาเกียร์ว่าง1ช่องไปใส่ข้างอื่นได้เนาะซึ่งคนอื่นเขาอาจจะเลือกพลังชีวิตเพิ่มเติมเป็น300 ล้านครับแต่ว่าอย่างคุณวัดเนี่ยเลือกแตกต่างไปเลือกเป็นอัตราการใช้สกิลนั่นเองเพิ่มเติมผมทำให้ค่าตายสกิลเนี่ยตอนนี้สูงถึง 80% นะผมทำให้ออกสกิลสตันได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะและสตันเนี่ยบอกได้เลยว่ามี Impact กับเกมอย่างมากกว่าตัวของการกระเด็นถอยหลังซะอีกเนาะเพราะว่ากระเด็นถอยหลังเนี่ยวิ2วิมันก็กลับมายืนใหม่และบัฟรีเซ็ตของเพื่อนเนี่ยทำให้มันออกสกิลได้อย่างต่อเนื่องตามปกติเลยนั่นเองเนาะแต่ถ้าหากเรามีสตันเพิ่มเติมเนี่ยบอกได้เลยว่าหลายจังหวะนะผมนอกจากผ่านกระเด็นแล้วคุณยังต้องหลบสตันให้รอดอีกจังหวะไม่งั้นคุณก็ไม่ได้เล่นโดนเบรกต้นเกมเสียเปรียบศัตรูเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ส่งผลให้ฝั่งศัตรูวิ่งมาปิดดาเมจฝั่งเราจบตั้งแต่ต้นเกมอย่างรวดเร็วนั่นเองเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเรนเจอร์ตัวนี้ออกสกิลค่อนข้างที่จะยากนั่นเองเนาะหากไม่ได้ใส่อัตราใช้สกิลเกิน 5-60% นะครับส่วนสกิลการส่งพักพวกไปกลุ่มหน้านี้นั้นส่วนใหญ่มันจะเลือกสุ่มแต่เรนเจอร์ตัวมันเองกันเป็นหลักในการกระโดดข้ามไปกลุ่มหน้านั่นเองเนาะส่วนเพื่อนของเราที่อยู่กองหลังก็จะไม่ได้รับผลเสียอะไรมากมายสักเท่าไหร่นั่นเองและการที่มันกระโดดไปกลุ่มหน้าเรียบร้อยเนี่ยมันยังสามารถออกสกิลสตันปั่นป่วนศัตรูได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยแถมช่วยลดระยะบางสกิลไม่ให้ไปถึงกองหลังเราได้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่น power ที่ไม่มีการข้ามกลุ่มหลังและดาเมจค่อนข้างรุนแรงนั่นเองซึ่งหากมีคนถามว่าเรนเจอร์ตัวนี้ต้องเปิดตามล่าหามาเก็บเอาไว้หรือเปล่าผมบอกได้ว่ามันอยู่ในระดับที่ need to have เลยนั่นเองนะผมค่อนข้างที่จะเก่งเลยใครไปไหวแนะนำว่าควรจะบวก2ครับสำหรับพรสวรรค์มันจะเก่งสุดๆแบบที่เราโชว์กันไปนั่นเองแต่ถ้าใครไม่ไหวร่างต้นก็โอเคแล้วนะครับแต่มาร์กหมายเหตุไว้หน่อยนะครับว่าเรนเจอร์ตัวนี้มันจะเก่งเฉพาะในร่าง9ดาวแม็กใส่เกียร์เต็มเท่านั้นผมถ้าหากคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้บอกตรงใช้งานมันอาจจะไม่ได้ดูดีขนาดนั้นเนาะและเทียร์มันอาจจะลดลงต่ำกว่านี้นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้นั่นเองเนาะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายใจช่องไมโครนอยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย